ารกิจวันนี้คือเราจะพยายามมาใช้ชีวิตกับช้างแล้วทำความเข้าใจน้องเยอะๆและที่สำคัญมาเป็นผู้ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้นะคะผู้ช่วยณเวลานี้ก็คือมีช้างป่วยหนัก2 เคสข้างหลังป่วยหนักเลยเหรอช้างเขาเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวมากๆนะคะทุกคนหลายคนก็อาจจะเคยติดตามข่าวนี้เรื่องสีดอหูค่ะวันนี้กลับไปที่เจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้นในปฏิบัติการจับช้างครั้งนี้เพราะปกติแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ยิงยาซึมมันก็แค่ซึมแต่มันจะต้องไม่ตายส่งผลต่อช้างได้ค่ะเพราะว่าช้างจะไวต่อยาซึมมากทำให้เสียชีวิตได้เลยแต่ว่าอย่างดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะมียาแก้ฤทธิ์ยาซึมที่เราสามารถให้ได้คือจริงๆถ้าเราเผลอฉีดผิดแล้วเรารู้ตัวเราให้แก้ทันก็แปลว่าเขาก็รอดได้ใช่ไหมได้ค่ะเอาจริงๆคนเป็นหมอใจต้องถึงนะต้องไม่กลัวเลือดนะมิ้นกลัวเลือดไหมคะกลัวค่ะแต่บริจาคเลือดหลับตาตัวตลอดเลยเป็นลมไหมเห็นเลือดไม่เป็นลมแต่เห็นนมสู้ตายทุกคนนะตอนนี้เรามีเคสเร่งด่วนที่เราจะต้องรีบทำเวลาค่ะเขาโทรมาตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยซัพพอร์ตค่ะวิธีเช็คว่าช้างมองเห็นไม่เห็นก็คือเอามือไปถ้าเขากระพริบคือแปลว่าเขายังเห็นอยู่แต่ถ้าไม่มีวิธีการรักษาช้างมันจะไม่มีฉันจะเก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำส่วนลึกเต้าหายเจ็บเร็วๆตลอดไปทุกคนตอนนี้มินก็อยู่ที่ภูเก็ตนะคะทุกคนมันเป็นหนึ่งเมืองที่มินชอบมากๆนะคะแล้วก็ทุกปีเนี่ยก็คือมาอย่างน้อย 2-3 ครั้งปกติคนมาภูเก็ตเนี่ยเขาจะต้องแบบมาใส่บิกินี่เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราจะมาใส่บิกินี่ไปเดินในหาดกันแต่ว่าไม่วันนี้เรามาภูเก็ตเราไม่ได้มาว่ายน้ำเราไม่ได้มาแอวทะเลนะคะวันนี้ที่มิ้นมาภูเก็ตเนี่ยจะมาหาคุณหมอท่านหนึ่งนะคะที่ดังมากๆเป็นคนดังภูเก็ตนั่นก็คือคุณหมอโบซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยรู้จักนะคะซึ่งมิ้นนะคะก็จะมาดูการทำงานที่ภูเก็ต Elephant Sanctuary ค่ะต้องมีคนเคยเห็นบ้างแหละคลิปไวรัลที่คุณหมอโบเนี่ยเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในรูดักช้างนะคะนับถือใจของผู้หญิงคนนี้มากๆและเจ้าหน้าที่ทุกคนหรือคุณหมอทุกคนที่เขาดูแลช้างนะเพราะช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่แต่จริงๆแล้วช้างเขาเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวมากๆนะคะทุกคนแล้วก็หลายคนก็อาจจะเคยติดตามข่าวนี้เรื่องสีดอหูค่ะวันนี้กลับไปที่เจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้นในปฏิบัติการจับช้างครั้งนี้เพราะปกติแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ยิงยาซึมมันก็แค่ซึมแต่มันจะต้องไม่ตายเขาต้องคำนวณด้วยว่าอายุเท่าไหร่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่และปริมาณยาประมาณเท่าไหร่วันนี้คุณให้ยาซึมเยอะเกินไปหรือเปล่ามันเลยทำให้มิ้นเกิดคำถามว่ามนุษย์เราเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ร่วมกับช้างได้หรอนึกออกไหมมิ้นอยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะคะการใช้ชีวิตระหว่างมนุษย์กับช้างและการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือคุณหมอทุกท่านที่เขาให้เวลาให้ใจให้กับสัตว์ที่คู่ควรกับคู่ควรให้กับสัตว์ที่เขาเหมือนคู่กับบ้านเมืองมานานนะคะวันนี้แหละเราจะมาเป็นลูกมือคุณหมอมาช่วยแต่ว่าไม่รู้คุณหมอจะให้เคสที่ยากหรือเปล่าถ้าล้วงเนี่ยอาจจะยังนะเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ Sanctuary กันไปเรียนรู้ที่จะอยู่กับช้างกันค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะทุกคนเราไปหาคุณหมอดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณหมอเขารักษาช้างนี่ก็เป็นช้างเหมือนกันนะตัวใหญ่เหมือนช้างเลยเนี่ยดูดีขาเจ็บแบบเนี้ยต้องให้คุณหมอมาดามใจแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอขอติดไมค์ตัวเล็กมากใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง ตัวจริงสวยมากแต่เหนือความสวยเขานะคือความที่เขาเป็นคนเก่งมากๆนี่ดูคลิปคุณหมอตลอดเลยนะใน TikTok ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วประทับใจหลายเคสมากบางเคสเนี่ยโอ้โหน้ำตาซึมการที่เราเป็นดูแลช้างแบบอย่างเงี้ยเรารับมือยังไงเวลาต้องแบบเจอเคสที่มันหนักๆอันดับแรกเลยคือโบเชื่อว่ามีอยู่ในตัวหมอทุกคนนะคะก็คือมีความคาดหวังว่าเคสจะต้องหายเคสจะต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อความคาดหวังนั้นมันอาจจะไม่สมหวังเสมอไปอาจจะมีช้างเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะต้องปรับจิตใจของเราให้ได้ว่าทุกอย่างถ้าเราทำเต็มที่แล้วค่ะเราจะไม่เสียใจทีหลังให้เขาไปสบายอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตอนนี้คุณหมอดูช้างทั้งหมดกี่ตัวคะ ตอนนี้นะคะณเวลานี้ก็คือมีช้างป่วยหนัก2เคสข้างหลัง ป่วยหนักเลยเหรอ ใช่ สองตัวข้างหลังเหรอคะ ใช่ค่ะ ที่เนี่ยจะมีช้างทั้งหมด13 เชือกอยู่ข้างล่างค่ะ ค่ะ อันเนี้ยก็คือไม่ป่วยก็คือเป็นช้างที่ในปางนี้เลยก็คือดูแลมันเป็นช้างใบเกษียณที่เราซื้อมาแล้วเพื่อดูแลที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ขนย้ายเข้ามาจากไหนคะเนี่ย อันนี้คือปางนอกค่ะข้างนอก ปางนอก ใช่เชือกข้างหลังจากพังงาอาจจะขาหักค่ะ โอ้ แล้วก็ ขาหัก เชือกข้างหน้านี้ก็คือจากภูเก็ต จะไปเดี๋ยว เข้าดูได้ค่ะ อันนี้คือกั้นไว้เพราะว่าหนึ่งก็คือพี่เดียวช้างขาหักเขาอยู่ในช่วงตกมันแล้วเราก็เลยกั้นนักท่องเที่ยวไว้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าไปได้ ทุกคนจะมีความเชื่อว่าช้างตกมันอันตราย จริง จริง ก็คือความจริง ก็คือความจริงแต่ไม่ใช่ทุกเชือกจะอันตรายนะคะ บางเชือกเขาก็ยังเชื่อฟังคำสั่งดี แต่ส่วนใหญ่แล้วอารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปเขาจะเกลี้ยวกล่อมมากขึ้น ปกติช้างเขาจะเกี่ยวกัดแค่ช่วงตกมันใช่ไหมคะ มีแต่บางช่วงตกมันช่วงเหนื่อยช่วงร้อนอารมณ์ไม่ดีมันเหมือนคนเลยค่ะ แสดงว่า ที่เรจะมีอ ช้าง รมณ์ นี่เหมือนผู้หญิงเหมือนกันนะ เหมือนผู้หญิงมีประจำเดือน มีประจำ ช่วงตกมัน เดือนเนอะ ก็คือผู้หญิงมีประจำเดือน แต่อาจจะรุนแรงกว่า อ่า ประมาณนั้นค่ะมันเกี่ยวกับฮอร์โมน เพิ่งรู้นะคะช้างฮอร์โมนเยอะงั้นเราก็เป็นช้างสิต่อไปนี้เราอ้างว่าเราตกมันแต่ ใช่ ว่า เราตกมันอย่ามายุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย เขาอายุกันกี่ขวบแล้วคะ 9 ขวบ เก้า ค่ะ ขวบ น้องแตงแล้วก็พี่เดียว หน่อย 35 ค่ะ 35 เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องแตงกันดีกว่า แล้วตอนนี้คุณหมอดูแลเบื้องต้นเขาเป็นยังไงบ้างคะวิธีรักษา หนึ่งก็คือให้น้ำเกลือ ให้ ค่ะ น้ำเกลือ เพราะว่าเขาอะทานอาหารแทบจะไม่ได้เลยกินน้อยมาก พอกินน้อยมากปุ๊บอะเรื่องตับไตก็เริ่มแบบทำงานได้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยต้องให้ยาพวกยาบำรุงตับพวกนี้ด้วยรวมถึงให้ยาฆ่าเชื้อในทางเดินอาหารเพราะว่าน้องท้องเสียมาเรื้อรังมากเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้ว แสดงว่าพวกช้างนี่เวลารักษาเขาต้องรักษานานเลยใช่ไหมครับ นาน พวกตัว เล ให ย ญ่ ค่ะนานเฝ้าน้ำเกลือก็นานแล้วเดี๋ยวนี้คุณบินจะต้องเฝ้าน้ำเกลือจนถึงประมาณเที่ยงคืน จริงเหรอ เพราะว่าต้องให้วันหนึ่งแบบเยอะอะค่ะ อย่างเช่น อันนี้คือน้ำเกลือ ใช่ค่ะ ให้เชือกหนึ่งอย่างเงี้ยเชือกเนี้ย50 ลิตร 50 ลิตร ใช่ก็เลยต้องเฝ้ากันนานหน่อย คือไอ้ตรงปักน้ำเกลือมันจะอยู่ตรงไหนเหรอคะ หูหลัง ตรงหูใช่ไหม ส่ คน ใหญ่ เพิ่งรู้ว่าน้องให้น้ำเกลือตรงหู ใช่ต้องหูค่ะ โอ้เอ็นดูอีกเฮ้ มั ย นจะมีเส้นเลือดจิ๋วๆของน้อง อันนี้คือเด็กก็จะให้น้ำเกลือยากหน่อยค่ะ เส้นจะไม่ค่อยเยอะ มาเดี๋ยวเราไปดูอีกเคสกันดีกว่านะคะ เคสนี้อาจจะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ได้ อาจจะ ค่ะ ให้ดูเฉพาะข้างหลัง โอ้อันนี้คือขาหัก เราแค่สงสัยค่ะ คุณมิ ส น ง เพราะ สัย ว่าเรายังไม่ได้เอ็กซเรย์แต่ว่าสังเกตเห็นไหมคะว่าขาผิดรูป อ๋อมันเบี้ยวนะ ทาง คะ หลัง ข้างหลั ด้าง นขวาใช่ค่ะ อันนี้นะคะมันจะเหมือนงุ้ม ใช่คือน้องตกมันค่ะ ตกมัน แล้วก็หลุดออกจากหลักมัดหลุดจากหลักมัดแล้วก็ตกเขาใช่ แล้วเราไปเจอเขาได้ยังไงคะมีคนแจ้งมาว่าเห็น ก็คือตอนนั้นเหมือนมีทีมงานเข้าไปเพื่อที่จะควบคุมเขากลับ ค่ะ หลักเพราะตอนนั้นเขาตกมัน อ๋อ พอตกมันแล้วเขาจะชอบเล่นพวกโซ่อะไรอย่างเงี้ยจนโซ่มันขาด อ่ะ แล้วเขาก็เลยวิ่ง วิ่ง ก็วิ่งออกจากหลักมัดแล้วทีนี้แบบเจ้าของควานช้างเขาก็เลยแบบตามเพื่อที่จะไปจับกลับมาที่หลักแล้วมันจะมีจังหวะที่เขาตกเขา อ๋อคือจริงๆช้างเป็นสัตว์ใหญ่ แต่เขาจะเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวมากๆ เวลาเจอคนเจออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่เขาเป็นสัตว์ป่าค่ะหนึ่งก็คือถ้าคนเยอะๆเขาจะกลัวว่าจะโดนทำร้ายหรืออะไรเงี้ยเขาจะวิ่งหนีจากเราโบก็เคยไปควบคุมเขา2 ครั้งได้มั้งคะเมื่อประมาณปีที่แล้วตอนช่วงตกมันต้องใช้ยาซึม เราจะรู้ยังไงว่าช้างตัวเนี้ยควรจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ มันถึงจะไม่อันตรายต่อตัวเขาอะ หนึ่งก็คือเราต้องคาดเดาน้ำหนักอย่างแม่นยำะ ต้องคาดเดา ใช่ เพราะว่าเราชั่งน้ำหนักช้างไม่ได้เนอะมันไม่มี เรา กิ ชั่ โล งไม่ได้ เราไปเห็นเขาในป่าเราก็จะมองกับเขาไกลๆแล้วเราก็ต้องดูว่าช้างเชือกนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ อย่างคุณหมอถ้าช้าง น้องเดียว น้องเดียว อันนี้ อย่างน้องเดียว ต้องให้คุณมิน น่าจะ ประเมิน เพราะว่าโบรู้แล้ว เดี๋ยวนะ เพราะโบทราบแล้วเพราะว่าโบไปชั่งน้ำหนักแล้ววันแรกต้องให้คุณมินประเมินดูว่าเท่าไหร่ เอาละโอ้โห จะสอบตกไหมอะถ้าให้ประเมิน ถ้า200 โลนี่หัวเราะเลยนะ อุ้ย200 โลนี้ไม่ได้ เพราะว่ามินก็100 โลแล้ว ดูจากขาที่ดูใหญ่1.7 ได้ไหม ไม่ได้ค่ะมากกว่านั้น จริงเหรอ ใช่ถ้า โอ้ 1.7 จะตัวนี้ค่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก 1.6 ตัน 1,600 กิโล อย่าบอกว่า 2.3 เกินกว่านั้นอีก จริงเหรอ เฮ้ย 3.1 ค่ะ เอ้ยโโห อันนี้คือไซส์โบถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าใหญ่ก็ 4-5 ตันก็มี โอ้ขาหักอะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ หมอประเมินว่า จะมีทีมคุณหมอมาเอ็กซเรย์ขา อย่างนี้ถ้าเขาขาหักเราต้องดามขาเขาไหมคะ จะบอกว่าถ้าช้างขาหักโอกาสรอดน้อยมาก
ราะว่าในช้างเราไม่สามารถผ่าตัดเข้าไปเพื่อที่จะดามกระดูกได้เหมือนคน ซึมแล้วเนี่ย ไม่ต้องยาซึมก็ซึมแล้วเนี่ยขอภาวนาว่า ใช่ค่ะโบคิดว่าอาจจะไม่หักเพราะว่าเขาลงน้ำหนักเท้าได้อยู่ แต่อาจจะหลุดบิด ถ้าซนล่ะคะ ก็อาจจะมีโอกาสค่ะ โอเค อาจจะไม่เหมือนหัก แต่ว่าเราต้องใช้การรักษาที่ยาวหรือไม่ก็อาจจะขาโก่งแบบนี้ไปตลอดชีวิตอะไรแบบนี้ โอเค งั้นเรามาภาวนาให้วันพรุ่งนี้เอ็กซเรย์เนาะ ใช่ค่ะ งั้นคุณหมอฝากอัปเดตได้ไหมคะ ได้ ว่า ได้ น้อง ค่ะ ขาหักหรือไม่หักเนาะ ได้ งั้นเบื้องต้นเราเป็นกำลังใจให้น้องเดียวก่อนอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการรักษาก่อน หนึ่งก็คือเราจะต้องเปิดเส้นเพื่อที่จะให้ยาลดอักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ เปิดเส้นก็คือเหมือนของน้องเลยใช่เปิดเส้นที่หูสองก็คือเดี๋ยวเราจะมีใช้ดีเกลือชุบกับผ้าแล้วก็ฟาดขาเหมือนกับการประคบร้อน ได้เลยค่ะลอง แล้วก็ ดู 3 ก็คือจะมีการแบนเดจขาก็คือพันขา พันขา เพื่อลดบวม มาพี่เดียวสู้ไหมสู้นะ เขาเป็นช้างเดียวเพราะอะไรรู้ไหมคะเขามีงาเดียว อุ๊ย ตาข้างเดียว จริงเหรอคะ ใช่ หมายถึงว่าตาเขาบอดเหรอคะ ไม่แน่ใจว่าบอดมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ตั้งที่โบดูแลมาคือบอดมาต้นเลย คุณหมอดูยังไงว่าช้างบอดไม่บอดคือ ก็คือไม่มีลูกตาเลยฝั่งนู้นนะคะ เอ้าภารกิจวันนี้คือเราอ่ะจะพยายามมาใช้ชีวิตกับช้างแล้วทำความเข้าใจน้องเยอะๆและที่สำคัญมาเป็นผู้ช่วย หรือเป็นภาระก็ไม่รู้นะคะ ผู้ช่วย อ่ะไปดู ได้ กัน ค่ะ กดดันมาก อันนี้ขี้ช้างเหรอ ได้ อันนี้ช้างค่ะ โอ้ ใช่ จริงๆแล้วนะคะ เวลามีคนบอกว่ากินผักแล้วผอมมาดูช้างก่อนนะ ตัวใหญ่ เป็นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยกินผักไม่ได้ทำให้ผอมนะคะ ช้างยังอ้วนเลย งานแรกก็คือเห็นไหมคะว่าหลังหูเวลาเปิดเส้นเราก็จะแปะเทปเหนียวสีขาว ค่ะ ๆไว้หลังหู ทีนี้เราก็ต้องมาตัดเทปเหนียวกันก่อน ถ้าตัดเทปเหนียวไม่รอดนี่คือต้องลาออกแล้วนะ ตัดยังไงก็ได้ค่ะ ให้ความยาวประมาณนี้อันนี้ตัดให้แหละก็ตัดเรียงไปเลย2 แถว บอกเลยว่ากดดันจนจักระแล้เปียกเลยเนี่ย โอเค โอเค โอ้โห ภูมิใจมากเลยได้ช่วยตัดสกอตเทป อันนี้เป็นเข็มที่เราใช้เปิด โอ้โห เส้นให้ช้างค่ะ จะเป็นเบอร์ จริง ๆ แล้วเหมือนเข็มบริจาคเลือดเลยนะ 18 อันนี้เดี๋ยวเราจะแทงกับเข็มเบอร์นี้พอ เพราะว่าเราให้น้ำเกลือแค่ คุณหมอ น้ำเดียว แทงใช่ไหมคะ โบค่ะโบ โอเค แทงไปเรื่อยไม่ได้นะ ต้องให้คุณหมอแทง โบแทงให้แต่คุณมิ้นค่อยไปถือถาดแบบนี้ โอ้โห มีประโยชน์จริง เพราะว่าพอโบแทงปุ๊บเดี๋ยวโบจะต้องเอาเทปเหนียวจากนี้ไปแปะ คุณมิ้นก็ถือถาดส่งให้โบ ๆ โอเค ถือได้ค่ะ ถือได้ค่ะ ใช่ ปึ๊บ ก็ยื่นอย่างนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวโบขึ้นไปอยู่บนนั้น โอเค ดีนะทาจักระแล้มานะ ไม่งั้นเดี๋ยวช้างเขาอาจจะตกใจไหนดูหมดโอเค กลิ่นเหมือนกล้วยตากโอ้โหธรรมัดทะแมงมาก เอาจริง ๆ คนเป็นหมอใจต้องถึงนะ ต้องไม่กลัวเลือดนะ มิ้นกลัวเลื่อนไหมคะ กลัวค่ะ แต่บริจาคเลือดหลับตาตัวเองตลอดเลย เป็นลมไหม เห็นเลือดไม่เป็นลม แต่เห็นนมสู้ตาย แต่เห็นนมสู้ตาย มาจากเพลงมาจากเพลงเก่งมากเดียว เก่งมาก นี่เราก็จะเอาเทปมาแปะเลย เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้โห ค่ะ เร็วมาก เสร็จแล้ว คน เดี๋ยวเราเริ่มฟาดยากันเลยดีกว่า แล้ววันนี้จะมีล้วงไหมคะ มีล้วงตัวนี้ค่ะ โอ้ แต่ว่าพี่ผู้ช่วยอาจจะล้วง เพราะว่าน้องอ่ะค่อนข้าง ดื้อ ดื้อนิดนึง ถ้าไม่ดื้อเดี๋ยวจะให้คุณมิ้นลองล้วง แต่ว่าเดี๋ยวให้คุณมิ้นเก็บขี้ อันนี้ขี้ช้างเหรอ ได้ ไม่เป็นไรค่ะเก็บขี้ช้างเคยเก็บมาละ แล้วก็เคยอมน้ำขี้ช้างมาด้วย เดี๋ยวให้บังทำให้ดูก่อน ได้ค่ะ อันนี้ บัง เป็น บังชื่อไรนี่ ชื่อบังย่าครับผม บังย่า ครับ อันนี้อะเดะใช่ไหมเดมินบังย่ามาวันนี้มาซ่อนดูแลช่าง ครับ เนี่ยใช่ไหมสำเนียงได้ไหมสำเนียงไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องถาทางได้อ่า อันนี้เดี๋ยวให้บังทำเป็นวิธีให้ดูก่อน ให้บั แต่ ง ว่าก็คือ ทำก่อน มันจะเสียงดังแล้วก็ดูรุนแรงนิด รุน นึ แรง งแต่ว่าช้างไม่เจ็บนะ ช้าง โอ ไม่ เค เจ็บ อุ้ย อันนี้มันจะมีความอุ่นค่ะ เหมือนเราประคบอุ่น มันจะช่วยลดบวมได้ แต่ว่าน้ำก็จะเค็มๆนิดนึงนะคะ มันเป็นเกลือ
กร่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเค็มมาก ใช่มันเป็นดีเกลือค่ะ แต่เมื่อกี้ฟาดช้างไปแล้ว แล้วมาจุ่มในนี้ไปแล้วนี่หว่ามาอันนี้เขาเรียกว่าการฟาดช้างนะคะเขาไม่เจ็บใช่ไหมโอเค ถ้าเขาเจ็บเขาเตะแล้ว เอ้า ถ้าโดนช้างเตะนี่มันมีโอกาสรอดไหมคะ รอดอยู่นะคะอาจจะซี่โครงหัก2-3 ซี่อะไรประมาณนั้น อ๋อแล้วเป็นไปได้ไหมคะ เราแบบฟาดเขาอยู่แล้วเขาอื้อใส่เราอ่ะ เป็นไปได้หมดเลยค่ะทีนี้ โอเคสบายใจแล้วช้างมีไข่ไหมคะ มีนะคะ ใหญ่ด้วยนะ มีช่วงที่เขาจะฉี่เขาจะเอาลึงออกมาค่ะ จะยาวเกือบถึงพื้นเลย ไอ้นั่นเหรอ ลึงก็คืออวัยวะเพศ ไอ้นั่น ใช่ก็จะหย่อนออกมาเกือบถึงพื้นเลยก็จะยาว โอ้ แล้วเขาฉี่นะคะ ต้องสังเกตเดี๋ยวไปคุยแล้วเขาฉี่ มาภารกิจวันนี้ต้องเห็นดิ้งด่องช้างให้ได้นะคะ คือที่เนี่ยคุณมิ้นเดี๋ยวขออธิบายก่อนว่า ค่ะ ที่เนี่ยมันจะเป็นปางช้างที่เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมด้วยนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเจ้าของเขาอ่ะจะอุปการะช้างที่อย่างเช่น ช้างพิการช้างชราช้างที่ทำงานไม่ได้แล้วอะค่ะ เข้ามาอยู่ที่นี่เหมือนกับเป็นบ้านพักคนชรา บ้านพักคนชรา ใช่อย่างเช่นบางเชือกเนี่ยเขาอาจจะแก่จนจะไม่สามารถที่จะทำงานอย่างอื่นได้แล้ว ก็เอามาอยู่ที่นี่ แล้วก่อนอันนี้ แล้ว พ ก็ วก จะรับดูแล ช้างที่มีอาจจะแบบทำงานแนวไหนคะเขาทำงานแนวไหน มีทั้งลากไม้มีทั้งเดินแขกหรือว่าเป็นช้างแสดงอะไรพวกเนี้ยค่ะ เดิ ก่อน หน้า แขกนี่คือหมายถึงว่าที่ นั่ง รับแล้วก็นั่งข้างหลัง ใช่ ซึ่ง ใช่ จริงๆแล้วมันไม่ดีสำหรับช้างใช่ไหม ถามว่าไม่ดีไหมโบมองว่าถ้าเกิดทำในปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะ อ่ะ มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ อ่ะ เพราะบางเชือกเนี่ยแบบอาจจะนั่งเยอะเดินเยอะจนแบบเจ็บเท้า เจ็บขาเจ็บหลังก็มีเหมือนกัน ถ้ารับเยอะมันก็ปวดหลังเนาะ ใช่ค่ะ มีช้างอยู่เชือกหนึ่งที่ซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ก็คือน้องมีแผลใต้ฝ่าเท้าเรื้อรัง รักษาเป็นปีแล้วก็ไม่หายแต่ว่าน้องทำอาชีพเกี่ยวกับให้นั่งแยค่ะนั่งหลัง แต่ว่าก็คือพอหลังจากมีแผลปุ๊บเนี่ยน้องก็เดินลำบากเขาก็เลยขายมาให้อยู่ที่นี่ก็คือที่เนี่ยเราไม่ต้องทำงานใช่ แล้วตอนนี้เขาดีขึ้นยัง ดีหายแล้วค่ะ หายแล้ว เพราะว่าก็มารักษาอยู่ที่นี่อยู่พัก ก็ต้องมาพักผ่อนก่อนเนอะ ใช่ค่ะมันอยู่ที่พื้นที่ด้วยบางทีอาจจะยืนที่แฉะนานหรืออะไรอย่างนี้ด้วย บางทีเราเห็นช้างที่เดินบนถนนนะ อืม เขาแบบมันร้อนมันมีผลอะไรต่อสุขภาพเขาไหม ถ้าเกิดว่าเป็นซีเมนต์ร้อนๆส่วนใหญ่ฝ่าเท้าช้างอาจจะหนามากค่ะ อ่ะ เขาจะไม่ค่อยรู้สึกถามว่าเขาสัมผัสได้ไหมว่าร้อนถ้าร้อนจัดๆเลยอะก็ได้มันอาจจะส่งผลต่อฝ่าเท้าเขาถ้าเกิดว่าเดินอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแป๊บๆไม่มีผลเท่าไหร่ โอเค ใช่ เข้าใจ เพราะว่า แล้ว เขาหนาฝ่าเท้าหนา แสดงว่าถ้าเราหน้าด้านเราก็บอกว่าหน้าด้านเหมือนฝ่าเท้าช้าง มันหนามากคุณมิ้นเคยเห็นหรือเปล่าแต่คือมันหนาแล้วก็แข็งเหนียวมาก ทั้งหนาและแข็งและเหนียวเหมือนหน้าเราเลยค่ะ ไปดูช้าง 13 เชือกนี้กันทำไมต้องเป็นเชือกแล้วทำไมถึงไม่สามารถเป็นเส้นได้อะไรอย่างเงี้ย มีใครรู้ไหมคะทำไมต้องเป็นเชือกทำไมไม่เป็นเส้นได้เป็นอะไรอย่าง ถ้า เงี้ย ช้างป่าเขาไม่ได้เรียกเชือกนะคะ เขาเรียกอะไรคะ เขาจะเรียกเป็นตัว ตัวเชือกแปลว่าเป็นช้างที่รับการเทรนมาแล้ว เป็นไปได้ค่ะใช่ประมาณนั้น แล้วช้างเผือก ช้างเผือกที่เป็นช้างในหลวงค่ะ ค่ะ เขาจะเรียกเป็นช้าง อ๋อ เป็นช้างสองช้างช้างที่เนี่ยถ้ามาอยู่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อดอกไม้ค่ะ อ้าวทุกคนจะเป็นดอกหมดเลยเหรอคะ เป็นดอกมาเลย อ๋อ ดอกทองก็มีนะ ดอกทองก็มีนะ จริงเหรอ ไม่ถึงชื่อช้างชื่อดอก อันนี้ ทองอุไรทองอุไร คือเสียงในหัวเมื่อกี้คิดไปแล้วแต่ว่าเกรงใจคุณหมอ กินสับปะรดด้ อัน วย นี้ประเมินน้ำหนักได้ไหมคะ ตัวนี้เหรอคะ ขาใหญ่อยู่ ตัวนี้น่าจะ2,004 ตัวนี้2,800ค่ะโอเค2ตัวเท่ากัน ลองไปดูไหมกิน ได้ค่ะ สังเกตนะคะ ทุกคนว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบว่ามีการล่ามหรืออะไร ใช่ ทั้ง เพราะ สิ้น ว่าหนึ่งก็คือช้างที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วด้วยค่ะ มีอะไรที่ช้างกินไม่ได้บ้างไหมคะ เนื้อสัตว์ค่ะ ช้างเป็นสัตว์กินพืชไม่กินเนื้อพืชอันไหนไม่ควรให้ช้างอย่างเช่น มันสำปะหลังพวกนี้เพราะว่ามีสารไซยาไนด์เคยมีช้างที่เสียเหมือนกันจากสารไซยาไนด์แต่ว่าช้างป่าบางทีก็กินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เยอะก็อาจจะมีท้องอืดแต่ไม่ได้เสียชีวิต แต่ถ้าเขาไปบุกพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลัง ใช่แล้ว อะ กินเข้าไปเยอะก็มีโอกาส แต่บางตัวก็คือต้องเยอะจริงๆนะคะ บางตัวถ้าไวจริงๆเขาจะได้รับสารไซยาไนด์แล้วก็เสียชีวิตได้ฟาร์มมุ้ยเขาตาบอดทั้งสองข้างนะคะ อ๋อไอ้ตัวนี้เหรอคะ ใช่ ที่บอกว่าตาบอด ใช่ มองไม่เห็น แล้วเขาตาบอดจากอะไรอะคะ ต้อกระจกค่ะ ในช้างแก่ เพราะว่าในช้างส่วนใหญ่เขาไม่มีผ่าตัดต้อกระจกเหมือนในคนค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถผ่าตัดอะไรได้เลย ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะผ่าเล็กน้อยผ่าฝีอะไรอย่างเงี้ยได้ ขออนุญาตนะคะฟ้ามุ้ยน้องอะตาเขาเป็นสีขาวแล้ว ที่จริงเคยเชิญอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านตามาดูแลรอบนึงเหมือนกันค่ะ
แล้วอาจารย์บอกว่าอาจจะผ่าตัดได้แต่ต้องวางยาสลบแบบนอน ซึ่งอาจจะเสี่ยง ซึ่งเสี่ยงมากในช้างที่อายุเท่านี้ แล้วก็ผ่ามาก็ไม่รู้จะมองเห็นไหม 70 ได้ไหมคะ น่าจะ 60 ได้ค่ะ 60 ที่จริงช้างเนี่ยเราไม่รู้อายุแน่นอนเพราะว่าในตั๋วช้างเราไม่ได้ระบุวันเกิด บางทีเนี้ยช้างอาจจะเกิด ตั๋ว ก่อน ช้างคือ ใช่ค่ะ อะไร เหมือนบัตรประชาชนช้างค่ะ บางทีเนี่ยเกิดมาก่อนที่จะมีตั๋วช้างด้วยซ้ำเราก็เลยยังไม่แน่ใจอายุที่จริงของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดเราไม่มีตาช่างอะค่ะอันเนี้ยช่างแล้วด้วยตาช่างที่โรงพยาบาลแต่ถ้าเราไม่มีตาช่างอะก็สำคัญ เพราะเราต้องประเมินให้ยาให้ถูกต้องไม่มากไม่น้อยเกินไป เช่นถ้ายิ่งยาซึมเนี่ยต้องเป็นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิน ถ้า โดส เกิน นี่ โด จ ส บ ก็อาจจะส่งผลต่อช้างได้ค่ะเพราะว่าช้างจะไวต่อยาซึมมาก ทำให้เสียชีวิตได้เลย ได้เลย แต่ว่าอย่างดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะมียาแก้ฤทธิ์ยาซึมที่เราสา คื มา อ รถ จ ให้ ริง ได้ ๆ ถ้าเราเผลอฉีดผิด แล้วเรารู้ตัวเราให้แก้ทันอ่ะ ก็แปลว่าเขาก็รอดได้ใช่ไหม ได้ค่ะ แต่เราต้องดูออก เราต้องดู ว่า ก่อน เฮ้ย ว่า อันนี้เริ่ม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เริ่มมีน้ำลายไหลเยอะเริ่มหายใจขัด เริ่มที่จะยืนขาไม่ไหวขาสั่นหรืออะไรเงี้ย แสดงว่า รีบแก้ เจ้าหน้า ลย ที่ต้องสังเกตว่าเอ้ยเราให้ปุ๊บนี่มีน้ำลายขาสั่นหรือว่าตัวอะไรอย่าง ใช่ นี้ ค่ะบางตัวเนี่ยให้ยาไปอ่ะจะมีน้ำลายไหลแล้วขาสั่นเดิมอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เราต้องดูว่าการหายใจเขาสีเยื่อเมือกสีลิ้นเขาโอเคไหมแต่ถ้าไม่โอเคสีเยื่อเมือกเริ่มม่วง เริ่มซีดก็ควรจะให้ยา ควรจะ แก้ ให้ทันทีเลย มันสามารถให้แบบไม่ต้องเต็มโดสก็ได้ค่ะเหมือนกับอย่างโบเคยไปควบคุมช้างอ่ะโบต้องการพาช้างกลับไปหลักใช่ไหมคะก็คือให้ยาซึมและช้างต้องเดินได้ด้วย ก็คือช้างซึม เขาไม่ควรจะ ได้ แบบนี้ใช่ไหมเขาควรจะขึ้นได้ แล้ แบ ว บ พอเขาเดินปุ๊บปรากฏว่าเขาเซ อ่ะ โบก็เลยโอเคเดินไม่ถึงแน่แบบนี้ก็เลยแก้ครึ่งหนึ่งก็เขาเดินได้ก็เขาฟื้นเลย แต่ว่าต้องแก้ผ่านหลอดเลือดดำนะคะก็คือฉีดเข้าเส้น เอาจริงๆคุณหมอทำไมถึงเลือกมาเป็นหมอช้าง ทั้งๆที่มีสัตว์เยอะแล้วนี่แบบทำไมถึงเลือกช้าง เพราะว่าช้างอ่ะเขาไม่ได้เลี้ยงไว้ดูเล่นเท่าไหร่ค่ะในประเทศไทยอะนะคะ ส่วนใหญ่ช้างจะทำงานแบบหาเลี้ยงครอบครัวคนเลี้ยงช้างด้วย แล้วโบรู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะการที่เราได้ช่วยเหลือช้างหนึ่งเชือกอ่ะมันไม่ใช่แค่การช่วยช้างเชือกนี้มันคือการช่วยชีวิตคนเลี้ยงช้างด้วย ก็คือจะได้มีช้างเชือกเนี้ยไว้คอยอยู่ดูแลครอบครัวนี้ไปเรื่อยๆประมาณนั้นโบก็เลยชอบอยากทำ คุณหมอใจโคตรหล่อ ฟังแล้วน้ำตาซึมรู้สึกว่าตัวเองไร้สาระแล้วไร้คุณภาพ เป็นมนุษย์ที่ไม่ควรอยู่บนโลกนี้ไปเลย อยากรู้ว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่มันจะมีค่าบริการหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ หรือว่าที่นี่เป็นมูลนิธิอะไรหรือเปล่า ที่นี่ไม่ได้เป็นมูลนิธิค่ะ ที่นี่สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ ก็จะมีค่าเข้าหลายโปรแกรมนะคะ มีโปรแกรมที่สามารถที่จะเดินดูช้างบนคานอปี้ได้ก็คือเราจะมี ตรงนู้น ใช่ค่ะ แล้วก็มีไกด์ที่จะพานักท่องเที่ยวชมช้าง ค่ะ แต่ละเชือกที่เนี่ยมันจะเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะก็คือ เราจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับช้างเลยแต่ว่า ปล่อยเลย ใช่ค่ะแล้วก็ให้แขกเข้าไปดูไกลๆดูพฤติกรรมช้าง แล้วก็มีไกด์อธิบายเรื่องพฤติกรรมช้างต่างๆ ให้แขกฟังประมาณนั้นนะคะส่วนโรงพยาบาลเนี้ยก็คือสร้างมาก็คือไม่ได้รับเงินบริจาคหรืออะไรก็เหมือนกัน ศูนย์ ก็คื เลย ใช่ค่ะก็คือได้เงินจากการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม แล้วก็นำมาสร้างเป็นโรงพยาบาล แล้วก็เจ้าของเขาถือว่าใจบุญมากก็คือเขารับรักษาช้างนอกด้วย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยฟรี คือ ทุกอย่าง เอามารักษาแล้วก็ส่งกลับก็มี ใช่ค่ะ งั้นรับช้างอีกตัวเพิ่มไหมคะ ได้เดี๋ยวเตรียมคอกไว้ให้ โอ้โห มีค คุ อก ณหมอ เรียงกัน ได้เวลาทำแผลแล้วแหละ เวลาเราไปพันขากันดีกว่า ไปเราช่วยถือกันแล้วกันเพราะว่า ได้ ดูมี ค่ะ ประโยชน์ อันอื่นเราไม่รู้เราจะทำได้หรือเปล่า ฉีดน้ำมันนวดอยู่ไหนแล้วน้ำมันนวด ต้องมีน้ำมันนวดด้วยนะ ใช่เราฉีดน้ำมันนวดไปก่อนแล้วก็เราค่อยพัน เหมือนเราเลยเหมือนตอนที่ขาแพงเลยคือน้องอาจจะแค่ขาแพงเหมือนมินก็ได้นะ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่หักก็น่าจะอุ่นใจขึ้นมานิดนึงค่ะ จริงๆ ถ้าเขาหักแล้วโอกาสที่เขาจะอยู่ได้คืออีกกี่วันกี่เดือน บางตัวก็อยู่ได้เป็น 2-3 เดือนอยู่นะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่ากระดูกที่หักจะติดเชื้อไหมซึ่งตอนนี้ของพี่เดียวอ่ะก็เริ่มมีการติดเชื้อในกระแสเลือดตรงนั้นนะคะมันก็เลยทำให้เราต้องให้ยาฆ่าเชื้อทุกวันเพื่อคุมไว้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะรู้ว่าหักไหม พี่เดียว สู้ไหมสู้นะ จะบอกว่าถ้าช้างขาหักอะโอกาสรอดน้อยมาก คุณมีเข้าไปฉีดยาไหมเดี๋ยวให้ไปฉีดที่ขา ฉีดยาเหรอคะ อ๋อ ฉีดจริงๆ ฉีด ยา ไอเราก็ภาพในหัวคือแบบเอาเข็มปัก อันนี้มันจะเป็นน้ำมันคล้ายๆน้ำมันมวย เก่งมาก เก่งมาก
ที่จริงถ้าเป็นช้างที่เรายังไม่รู้จักนิสัยอะไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเตะไหมหรืออะไรไหมอะแต่อันเนี้ยคือแต่ว่าพี่เดียวเนี่ยอยู่กับเรามาสักพักหนึงนะเรารู้ว่าเขาไม่เตะเราก็เลยแบบไม่ได้มัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าโดยปกติทุกคนอย่าไปแบบ ใช่ อย่าไปพันขาช้างนะ อย่านะ เฮ้ยเหมือนกันเลย ไปดูสิอันนี้คนฝั่งนี้กำลัง คนละข้าง ช้างอันนี้ โอ้โหโอ้เราเข้าใจกันนะ ถ่ายเร็วๆ เข้าใจความรู้สึกถ่ายเร็วๆนะ โอ้ภูมิใจแล้วเนี่ย สัก3 ขวด ทุกคนคะ เหมือนมันจะมีเคสด่วนนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า มีเคสเหรอคะ ทุกคนนะตอนนี้เรามีเคสเร่งด่วนที่เราจะต้องรีบไปทำเวลาค่ะเอาจริงๆเขาโทรมาตอนนี้เรากำลังจะไปช่วยซัพพอร์ตค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเจอเคสด่วนใช่ไหมคะคุณหมอ ซึ่งจะเป็นเคส ก็จะมีช้างเจ็บตาค่ะ1 เชือกคือเขาบอกว่าเหมือนช้างพอมีอาการเจ็บตาแล้วตามองไม่ค่อยเห็นหลังจากนั้นก็มีอาการกระวนกระวายกลัวสิ่งรอบข้างเวลาตาเขามองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยากให้ไปดู แล้วก็มีถ่ายพยาธิให้กับช้าง ค่ะ ถ่ายพยาธิให้กับช้างทุกเชือกในป่า แล้วเวลาถ่ายนี่มือมันต้องล้วงไหมคะ ไม่ต้องล้วงค่ะก็คือจะให้เป็นยาถ่ายพยาธิแบบฉีดที่ฉีดที่คอแล้วก็แบบเม็ดที่ให้กินใส่ผลไม้ เคสไหนคะ เคสด่วนโอ้โหลืมไปเจ็บขาอยู่ เคสไหนคะ เคสด่วนโอ้โหสวัสดีค่ะ เป็นหมอจำเป็นค่ะ หมอลำค่ะ คุณยายศรีนวลค่ะ อ๋อคุณ ที่มีปัญหาเรื่องตา อ๋อคุณยายมีปัญหา แล้วก็มีเคสฉุกเฉินอีกเคสหนึ่งน้องอ่ะเป็นน้ำตาอยู่ล้างตาไปประมาณ 2-3 วันละแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ดีขึ้นกันรบกวนหมอบู ได้ ให้นิดหนึ่ง ได้ อ๋อ ค่ะ อายุเท่าไหร่คะที่ ศรีนวลเจ็บตานี่อายุประมาณ56-57 ค่ะ แต่ว่าน้องใบโพเนี่ยอายุ27ค่ะ เอา27 ยังเป็นสาวอยู่ โอ ยัง เค เป็นสาวอยู่ค่ะยังซิงด้วยค่ะ อ๋อซิงด้วยเหรอคะเขายังไม่อยากมีแฟนเหรอคะ แฟนน่าจะ โอ้เป็นสาวรุ่นใหม่ อันนี้ไง โอ้โห ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น เขาไม่เห็นอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ ฝั่งนี้ยัง ฝั่งนี้เห็น ยังเบลอ เบลอๆอยู่ แต่ฝั่งนี้เหมือนจะไม่เห็น วิธีเช็คว่าช้างมองเห็นไม่เห็นก็คือเอามือไป ถ้าเขากระพริบ คือแปลว่าเขายังเห็นอยู่ แต่ถ้าไม่มีแต่จริงๆปะเวลาเราดูอะตาเขาขาวๆนะ แล้วอย่างนี้เราจะต้องดูแลยังไงคะคุณหมอ 1 ก็คือฝั่งนู้นน่ะน่าจะเป็นต้อกระจกค่ะ ก็คือต้อกระจกในช้างอ่ะวิธีการรักษาก็คืออย่างที่ในคนอย่างที่การผ่าตัดลอกตาแต่ในช้างมันจะไม่มี ก็คือต้องบอกว่าอนาคตอะเขาก็อาจจะมองไม่เห็นเหมือนฝั่งนู้น เป็นช้างลำบากเนาะผ่าตัดอะไรไม่ได้เลย ใช่ค่ะ ได้แต่ประคอง ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือจากที่ดูอะน้ำตาไม่ได้ไหลมาก ก็คือถ้าเกิดว่าเขามีแผลที่กระจกตาแล้วทำให้ตาเป็นต้ออะน้ำตามันก็จะไหลอาบ2 ข้างเลยแต่เนี้ยไม่ได้ไหลแสดงว่าเขาเป็นต้อกระจกแบบตามอายุใจดีไหมคะตอนนี้ใจดีนะ ใจดีนะ ฉันจะเก็บเธอไว้ อยู่ในความทรงจำส่วนลึก พี่เต้าหายเจ็บเร็ว ตลอดไป เดี๋ยวเราจะเช็คน้ำหนักแล้วก็จ่ายยาถ่ายพยาธิให้ช้าง ๆ เดี๋ยวประเมินน้ำหนักให้ค่ะ ใช่ 3 ตันใช่ไหม ก็อ้วนทุกตัวเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก 4 ได้ไหม ตัวนี้ 3 ตันปลายๆอวบระยะสุดท้าย นั่นไงตัวใหญ่มากตัวเนี้ยอุ้ย ตัวไหนไม่กินยาบ้างตัวไหนที่ไม่กินยาเหรอจะฉีดให้ ช้างตัวไหนไม่กินยาฮะใครไม่กินยาบอกมา ไม่กินไหนตัวไหนยกมือไม่กินยา นี่หมายถึงพี่เขาอะไม่ อ๋อพี่เหรอไม่กินยา เดี๋ยวเราไปฉีดยากันค่ะ โอ้ จะฉีดเชือกที่กินยาไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนยาถ่ายพยาธิตัวหนึ่งที่เราแบบเป็นแบบฉีด ฉีดยาค่ะฉีดยาค่ะ
เพราะแรงมันเยอะนะ จะบอกให้ไม่อยากให้ฟาดหน้าหมอ เรียบร้อย โอเค เก่งมาก เห็นอย่างนี้อ่ะ เมื่อกี้เราต้องล้างเยอะอยู่นะ แรงเยอะ อันนี้น้ำหนักคร่าว ใช่ค่ะ ๆตัวอ้วน แล้วก็อันนี้ยาถ่ายพยาธิที่เราจะจัดเป็นห่อให้เขากิน เดเวร่า อันดับแรกเลยก็คือเรา แบ่งเป็นซองก่อน พร้อม แล้วก็ต้อง เขียน กินชื่อคนไข้ ใช่ค่ะ ไหมโอ ใช่ เคแล้วเราจัดยาให้ช้างนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแบ่งยากันนะคะ ทุกคนก็ทำชื่อเรียบร้อยละตัวเลขมันก็จะเป็นจำนวนยาที่น้องต้องกินนะ เดี๋ยวเราจะผสมกับผลไม้กัน เคยท้อไหมเป็นหมอช้างเนี่ยอยากรู้ ท้อไหมเหรอคะ ค่ะ ถ้าช่วงท้องก็จะมีช่วงที่เรากลัวค่ะ เช่นช่วงที่ช้างผู้เสียชีวิต มันจะรู้สึก ดาวไหม ดาวค่ะ รู้สึกว่าตัวต่อไปเราช่วยเขาไม่ได้อีกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกนี้ แล้วช่วงนั้นมันก็จะแบบดาวเลย ใช่ดาวแทบจะแบบเหมือนกับไม่กล้าที่จะแบบออกไปรักษาช้างที่แบบเหมือนกับเคสหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายถ้าเราแบบเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้อะแล้วเราช่วยได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแบบดีขึ้นมาเลย เคสไหนที่หนักที่สุดที่คุณหมอรู้สึกว่ามันแบบจำจนถึงวันเนี้ย ล่าสุดเลยก็คือเป็นช้างที่ปางแล้วนะคะเขาเสียชีวิตแบบน่าจะติดเชื้อบาดทะยักจากฟัน หมายถึงว่าช้างฟันผุ ใช่ แล้วเขาเสียชีวิตด้วยติดเชื้อบาดทะยัก ใช่ค่ะจริงๆบาดทะยักมันจะเกิดจากแผลที่มันมีความลึกแบคทีเรียตัวเนี้ยมันจะอยู่ในแผลที่มันลึกๆที่ออกซิเจนเข้าไม่ถึงซึ่งฟันก็เหมือนกันช้างมันก็จะมีอาการทางประสาทแบบชัดเจนเลยค่ะเช่นชักกระตุกขาหลังอ่อนแรง เดินวนมีอาการทางประสาทมันทำให้เหมือนกับร่างกายเขาแบบไม่กินอะไรเลยแบบอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็จากไปตอนนั้นก็เลยแบบเฝ้ากันอยู่18 วัน ก็คือพยายามรักษา รักษาแต่ว่าพอเรารู้ว่าเป็นบาดทะยักอ่ะเราก็รู้สึกว่าแทบจะไม่มีโอกาสรอดเลยอะค่ะ คือเหมือนเป็นโรค ใช่ โรคที่แบบว่าถ้าเราเห็นปุ๊บคือโอกาสรอดน้อยมาก ในคนก็แทบจะยากอยู่นะ จริงเหรอ ใช่ บาดทะยักเขาถึงบอกว่า ใช่ ห้ามมองข้ามเวลาแบบ ใช่ เป็น ค่ะ แผล ที่เราต้องฉีดยาบาดทะยักกันไว้วัคซีนกันไว้ เพราะว่ามันเป็นโรคที่มันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงอะไรอย่างเงี้ย ภารกิจใหม่ ให้ยาช้าง 24 เม็ด แล้ว1 ลูกต้องกี่ 1 เม็ดก็ได้ค่ะ โอ้โห24 ลูกเลยเหรอ ใช่แล้วก็อาจจะสลับ1-2 เม็ดก็ได้ค่ะต่อ1 ลูก บอกตรงนะนับถือใจหมอโบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่เราต้องเสียสละมันกินเวลามากแต่ละเคสนี่มันไม่ใช่น้อยๆเลย แล้วเราก็ต้องรู้จักนิสัยเขาเหมือนมันประเมินไปเรื่อยไม่ได้อะเราต้องรู้น้ำหนักเราต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์จริงๆมินคิดว่าสำหรับหมอช้างนะหรือว่าคนที่ทำงานกับช้างอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ แล้วการไม่ประมาทเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อะไรของเขาเป็นพิเศษเนาะเราก็ต้องแบบรู้บอกเลยนับถือใจเลย เดี๋ยวเราไปกลับไปบายบายมัสแตงก่อนไปกันต่อก ลับโรงพยาบาลกัน กลับโรงพยาบาลกันค่ะ คุณหมอดูไม่ยมเลยนะคะ ผู้ช่วยเนี่ยยังยมอะค่ะ คุณหมอคะคุณหมอใส่เสื้อกันฝนทำไมคะ ฝนตกค่ะ ติดเธอไม่ไหวหลบฝนอยู่ด้วยกันจะได้ไหมทำไมมัน ใส่ไหมคะ ทำไมถึงต้องใส่เหรอคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่วนน้ำเข้าไป ส่วนน้ำอะไรคะ ส่วนน้ำเข้าไปในก้น แล้วน้ำก็จะดันออกมา ก้น ช้าง มัสแตงเนี่ยเหรอ ใช่ก็คือเขาอ่ะมีภาวะลำไส้ติดเชื้อค่ะ ก็คือลำไส้เขาจะบีบตัวช้ามาก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสวนเข้าไปเหมือนเราไม่ออกแล้วเราใช้ลูกสวน เราก็ต้องการเด้นไป ใช่ค่ะเพื่อที่เราจะได้สบายท้อง โอ้โหอุ้ยบ้ากลินมาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินกลิ่นขี้แล้วนะคะ คือจริงๆแข็งแกร่งเวอร์แล้วไม่ได้ใส่แบสเลยด้วยนะ โอ้โห ยอมแล้วโหมเฮ้ยโอ้โหขี้ช้างเนี่ยนะ ที่ท้องเสียเนี่ยอย่างนี้นะครับคุณทุกคน โอเคทุกคนคะวันนี้ก็ถือว่ามาติดตามชีวิตคุณหมอ1 วันบอกเลยว่าประทับใจมากแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรเยอะมากที่ไม่เคยรู้มาก่อน ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอคุณหมอนะคะ ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจับนะคะ เอาเป็นว่าจริงๆขอบคุณคุณหมอมากๆที่วันนี้ให้เรามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่นี่นะคะภูเก็ต Elephant Sanctuary นะคะที่
ให้เรามาเห็นการทำงานทั้งคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะแล้วก็ปางช้างที่ให้เราติดตามเคสนะเพราะวันนี้เนี่ยมีเคสด่วนด้วยเราก็แบบเอ้ยถ้าไม่ได้มากับคุณหมอก็ไม่มีทางรู้ อันนี้เป็นหนึ่งในสินค้าช่วยช้างค่ะ คุณหมอ มีเสื้อ ขาย มีหมวก มีแก้วน้ำคืออย่างที่บอกว่าเราอะให้การรักษาช้างฟรีทุกเชือกเลย ไม่เก็บค่าใช้จ่ายมานานแล้วค่ะแล้วก็ไม่รับเงินบริจาคด้วย ไม่รับ เาก็เล ด้วย จำหน่ายสินค้าให้ทุกคนมาอุดหนุน นี่ลายน่ารักด้วยนะเป็น อันนี้โบเอง เป็นคุณหมอแล้วก็ ใช่แล้วก็ช้าง ช้างน่ารักมากก็ไปอุดหนุนได้นะคะ ในช่องทางของคุณหมอนะ ฝากช่องทางการติดตามด้วย ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็คือทั้งใน Facebook อืม เพจชื่อว่าหมอโบค่ะ หมอโบ แล้วก็ใน TikTok อาจจะพิมพ์ว่าหมอโบรักษาช้าง หรือว่าใน YouTube ก็จะเป็นหมอโบรักษาช้างเหมือนกันค่ะ ก็ไปอุดหนุนสินค้าได้แล้วก็กดซัพพอร์ตกันได้ค่ะ อย่าลืมมาซับนะแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนยังไงก็แล้วแต่ช้างเป็นสัตว์ที่คู่ควรกับคนไทยนะคะ อยากให้ทุกคนแบบว่าถ้ามีโอกาสนะคะมาดูช้างหรือว่ามาช่วยกระจายข่าวอะไรที่เกี่ยวกับช้างนะคะ ก็เป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็เขาไม่ได้ดุร้ายนะคะ อยากให้ทุกคนมีความเข้าใจกับช้างไทยมากๆค่ะ โอ้คมเพราะฉะนั้นนะคะหมดละวันนี้ได้เวลาไปอาบน้ำกับช้างแล้วค่ะมาเช็คแฮนด์ก็ได้ โอเคไหมคะ โอ้โหเนี่ยแขนโดนไข่ช้างอยู่แล้วตอนเนี้ย ไข่ช้างนี่แข็งเลยอะเป็นคนใต้อย่างนี้ ใช่ค่ะ ถ้าจะพูดภาษาใต้แนะนำสอนประโยคอะไรให้ได้ไหม ประโยคที่เด็ดคนใต้เขาจีบกันยังไง เราชอบสู้นี่ เราชอบสู้นี้ เราชอบสู้นี้ หรือสู้มือหมอ แล้วเจ้าง้ำลายมันใช่ละโอ้โหอันนี้คือตั้งใจลงหลุมปะหรือไม่ตั้งใจเอาคุยอย่างนี้แกเขินเลื่อนช้าง ไม่ใช่เหรอ เมื่อยพอดีเลยนะคะตรงนี้ ผู้ช่วยคนละแบบหลังตึงอยู่นะคะ เชื่อแล้วค่ะว่าทำงานหนักหลังแข่งโป๊กเลย อันนี้ก็เต้าเหรอคะอันนี้คือนิปเปิล อันนี้หัวน มวนนิปเปิลก็เลยคะเขาเซลไหมคะอุ้ย เขาคิดว่ามีอะไรไต่ อ๋อนึกว่าเป็นแมลง ใช่เขาก็เลยเป่า อ่ะมีนมสองข้างนมน้อยเนาะเป็นดูอ่ะ โอ้โอ้กุมภามีคนกุมมือหรือยังโอ้โอ้มีน่าจะมีแฟนหรือยังปลายปี